สวัสดีครับว่าวจ่าภาษาชาวบ้านครับเป็นรายการถ่ายทอดสดออกจากของทรงเคลื่อนที่กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดหนองบัวลำพูครับมื้อนี้ตรงกับวันที่29พฤษภาคม2561เวลาประมาณ 14 นาฬิกาพอดีมื้อนี้เป็นวันวิสาขบูชาสวัสดีครับคุณน้องครับคุณน้องภูเก็ตมีนัดกันไว้วันที่10มิถุนายนมีวันที่10กรกฎาคมกำลังเดินทางเข้าไปสู่จังหวัดไปซื้อวัสดุอุปกรณ์มาให้คนงานอยู่สวนกำลังสร้างต่อเติมอาคารเอาไว้สำหรับคนที่มาเยี่ยมมาชมแล้วก็มีโอกาสได้นั่งได้พักได้ผ่อนบางคนอาจจะข้างขึ้นก็ถือว่า1 ปีที่ผ่านมาศูนย์ช่วยเหลือประชาชนเพื่อให้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมประสบความสำเร็จยังบ่คาดคิดมาก่อนว่าสิได้ซอยคนหลายได้หลายขนาดนี้ก็เมื่อเช้านี้ได้รับข่าวดีจากบุคคลคนหนึ่งที่เคยมาขอความช่วยเหลือจากผมกรณีที่ไปซื้อที่เพราะไปซื้อที่แล้วไปซื้อที่จากเมียตำรวจอยู่101เอาไปเอามาก็เคยมาออกรายการผมพ่อซื้อแล้วก็ปรากฏว่าเขาบ่ขายให้เขาไปขายให้มึงอื่นอยากได้ไปฟ้องเอาผมก็เลยแนะนำไป1 2 3 4 5ปรากฏว่าได้เงินขึ้นแล้วก็ได้ถึงดอกไปคุยกับหัวหน้ามันไปคุยกับลูกพี่มันไปคุยกับผู้บังคับบัญชาของมันคนนะครับก็ได้เงินขึ้นมื้อนี้มาขอบคุณผมก็ดีใจน้ำครับ1 ปีที่ผ่านไปเขาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสังคมเล็กๆไม่ได้เป็นอะไรยิ่งใหญ่อย่างเลยเป็นส่วนหนึ่งของเล็กๆที่ช่วยเหลือสังคมเท่าที่โอกาสและก็เวลาสิเอื้ออำนวยผมบ่มีเงินเดือนผมบ่มีเบี้ยเลี้ยงสิ่งที่ผมเฮ็ดด้วยใจกะว่ากันไปครับเฮ็ดเท่าที่เฮ็ดได้ก็ถือว่าสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นก่อร่างสร้างบ้านหลังนี้ไว้ก็เป็นคุณูปการแก่ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเพราะว่าสิเป็นน้ำท่วมเพราะว่าสิเป็นจุดไฟเผาไร่อ้อยเพราะว่าสิเป็นเรื่องที่ดินเพราะว่าสิเป็นเรื่องที่เขาสู้กระบวนการยุติธรรมแล้วไม่ได้รับความเป็นธรรมหลายเรื่องหลายเล่าครับก็ได้รับความช่วยเหลือจากศูนย์แห่งนี้ใส่คำว่า99%นะครับที่ซอยเหลือเกื้อกูลเพิ่นได้และก็ได้ผลได้ในระดับที่พึงพอใจงานต่อมาจากมื้อนี้เป็นต้นไปถึงเวลาคิดเป็นที่แค้นกับพวกเห็บหมาที่แค้นกับพวกเห็บหมาคือที่ผ่านมาเฮาปล่อยให้มันเล่นเฮามาแล้วมันคิดว่ามันสิเอาเฮามันสิเฮ็ดทุกอย่างเพื่อสิทำลายเฮารวมถึงเห็บหมาที่อยู่ใกล้ๆกันนำแล้วเมื่อเรื่องที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายแค่ตัวผมเมื่อปรากฏว่าข้อเท็จจริงแล้วเป็นเรื่องเท็จทั้งสิ้นแล้วเป็นอย่างผมจะต้องอภัยให้เขาอ่ะผมใส่เข้ามาถึงเวลาต้องคิดเป็นที่แค้นน่ะไอ้ก็ต้องตกใจเจ้าไอ้เป็นบ่แค้นรับบริเงินก็สิบ่ได้มาใส่กันเข้าถุงก่อนเบิดแต่บ่ต้องห่วงบ่สิแบ่งแบบยุติธรรมผมยกตัวอย่างเรื่องตำรวจคนหนึ่งอยู่ทางชัยภูมิด่าผมแล้วด่าผมอีกก็ถึงเวลาผมก็ต้องเอาสู้กระบวนการยุติธรรมในส่วนหนึ่งที่มันมีเรื่องเกี่ยวกับวินัยก็ดำเนินการไปเรื่องของทนายอีกคนหนึ่งที่เคยใส่คำว่าจ่าคมคูผมก็สิเอากลับขึ้นมาจริงอยู่มันอาจใช้เวลาเนิ่นนานแต่ว่าผมบอกว่าถึงเวลาคิดเป็นที่แค้นครับเห็บหมาผมสิไปร้องมารยาททนายมันก็เป็นสิทธิ์ที่ผมจะเฮ็ดได้ในกรณีที่พวกที่
เอาเรื่องบ่จริงของผมไปร้องเรียน เพื่อให้องค์กรหรือหน่วยงานที่ผมสังกัดอยู่ เจ้าเอาไปที่ละไอ้ ดำเนินการครับผม ไอ้ที่เขาไปยิงกัน เมื่อมีการตรวจสอบแล้วว่ามันไม่เป็นเรื่องจริง ผมเกิดความเสียหาย อันนั้นผมก็ต้องฟ้องร้องต่อไป ผมว่าแม่นดอกไม้ริมทางนะสิไม่เห็นอย่างกับผมก็ได้สิมาดอมดมบ่เสียใจ นี่ละเขาเอิ้นนะดอกไม้พิษอ่ะมาแล้วมึงก็ตายมาแล้วมึงก็ตายตอนแรกส่งคือสิเอาเขาทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงอ่ะเป็นยังไงบ้านี่ในส่วนของบักแฟงอันนี้เป็นมหากาพย์สุดท้ายความจริงค่อยๆโผล่ขึ้นมาบ่โดนดอกโลกนี้มันแคบเปลี่ยนกันเรียนบ้างแต่ว่าเวลาผมเล่นอ่ะผมเล่นนักนะถ้าแม่นกำปั้นกับกำปั้นนักมืนขันแม่นขานี่เตะปากแขวหักเลยสิไปจุ๊จิบ่เอาเรื่องที่ผมเห็นไว้เนี่ยรอดเดินทางเข้ากรุงเทพอาจจะเข้ามืออื่นนี่ก็ได้ไม่แน่ใจผมอาจจะเข้ามืออื่นเข้ากรุงเทพมืออื่นแล้วก็เอาเรื่องที่ผมสำรองที่ผมเห็นเรื่องไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยสิเดินทางเข้าไปเลยผมอดทนกับคนพวกนี้มาตลอดมาสุดท้ายสวรรค์จะมีตาครับแมนญาติได้เพิงมันมีมูเจ้าจะมาปล่อยบ่ทนเสียเงินบ่ทนเงินปฏิบัติผลเป็นที่ใหญ่มันสิมาบอกว่าหัวเจ้าไปดิก็คือนักชนะนาน่ะบ่ต้องเว้าพูดชิบออกแล้วไม่ค่อยออกมามึงแดดคักอยู่ครับกะบ่รู้ว่ามื้อนี้เฮ็ดงานเฮ็ดสร้างอาคารที่สิเอาไม้มาเงินมีสำไรก็เฮ็ดสำนั่นละบ่มีเงินก็หยุดมีเงินก็ค่อยๆเฮ็ดต่อเติมไปเพื่อจะให้ผู้ใดที่ได้มาเพิงมาผ้าเฮาได้มีที่พักอาศัยได้พักได้เช่ามีเรื่องอย่างแน่เรื่องบักตำรวจข้ามชัยอีนะเรื่องของตำรวจสพ.หน้าแกเรื่องของตำรวจข้ามปลายเมื่อนี้มีคนส่งขอความมาให้ผมว่าไอ้ผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างร้อยตำรวจเอกคนหนึ่งอยู่ที่สพ.หน้าแกน่ะเป็นผู้ต้องหามันโรแมนดอกถ้าเป็นผู้ต้องหาเขาบอกเอามาปล่อยมานั่งแบบนี้ดอกผมก็เลยบอกว่าต้องการซื้ออีหยังเพราะว่าผู้ต้องหาอย่างไรสิเอามานั่งอยู่ข้างกับตำรวจทั้งทีได้บ่แมนเรื่องของดีลั่งทั้งเมดรวมได้ประมาณ11 เรื่องนะครับว่าจำเป็นต้องว่าให้ฟังเมดอ๋อผมมาคนเดียวครับแต่ว่าอันนี้ผมกำลังเปิดหมอลำก่อนคุณสิทธิชัยผมกำลังเปิดหมอลำก่อนเนี่ยอาจจะเปิดให้ฟังเป็นว่าคุณนายข้างในเบิ่งดีนะเมื่อนี้เป็นที่มักผู้ถอดประกันเก่าเข้าหลังส่งผู้มาฟังลำยังใหญ่ใจห่างดอกลูกตาบ้านคืนดินปองแลรองมองอันละมองเห็นชมผู้ถอดยังบ่เบาเราอ้อยทงแต่นางบอกไม่จับผู้จำน้อยกระบอกอ่อนกระซำรียานผสมแต่สีที่งอเปลี่ยนกินทองย่ำนอนนั้นให้นั่งก่อนนอนย่ำนั้นย่ำนอนนั้นให้นอนนั่งก่อนบ่อยอึดปากไต่ขึ้นเก้าจังที่เอาคนแก่มายักแย่ยักจันคนแก่มายักแย่ยักจันยิ่งแก่ยิ่งมันน้ำพันกับมะพร้าวแห้งยำแรงเราใจถูกอย่างยำแรงเราใจถูกอย่างละบารู้วันนางเข้าห้องกินหมดแรงสันรักคนแก่สันรักคนแก่
ไหวบอส โอ้ยขออยากให้มันนอนเลี้ยงกันให้มันสั้นถือขึ้นดูกระดาษพอชิตีหักมาเดียวรู้อ่ะ โอ้ปัญหาสแตนเลสห้ามเลย คนแก่มันยักแย่ยักยันคนแก่มันยักแย่ยักยันก็ยิ่งแก่ยิ่งมันเหมือนกับมะพร้าวแห้งยำแรงเหล่าใจทุกอย่างละพานุวันงางเข้าห้องจนหมดแรงฉันรักคนแก่คนไหนสนใจยกมือกลางคืนละให้นอนดูนมรินกลางคืนละให้นอนดูนมรินถ้าแป้งเย็นแล้วให้นอนดูดนมถ้าแป้งเย็นแล้วให้นอนดูดนมสนใจหนอเอาหัวคนแก่ถ้าพี่นั่นบ่แย่มาแม่น้องบ่ดี คนรุ่นผมนี่สีท่านหมอลำก่อนชุดนี้อยู่แต่ว่าคนรุ่นใหม่นี่สีฟังบ่เป็นสีฟังบ่ท่านนะครับ เอาไม้เย้าอันนึงเอาไม้สันอันนึงไม้เย้าได้หลายยับไม้สันกันเลย คนรุ่นเก่านี่สีฟังอันนี้ออกได้ แต่ว่าคนรุ่นใหม่นี่สีฟังบ่ออกนะครับ โอ้ยนออันนี้ซักส่วนพี่น้องเขามาเสียบต้นเงินบานไอ้ไง ครับ คำว่าท่านกดเลยเป็นเศรษฐีนี่มันท่านกดยัง ท่านคนเป็นเศรษฐีท่าน ท่านกดหวดผมคือท่านกดครู โอ้ ท่านกดบ่หนึ่งคือท่านกดนอกท้องเปลี่ยนนี่บ่ สิเป็นลักษณะนั้นล่ะ ขันท่านกดนอกท้องเปลี่ยนน้องเลยเป็นเศรษฐีน้องสีเศร้ารับ น้องสิไปรอท่านที่ผู้เบายืนอยู่นั่นจะพุทธซีโบคาโบ พอ พอ ไป เห็ ส่ น วน ยังสิรอหาท่านแต่กดมันจะได้เป็นเศรษฐีดีบ่เขาไม่ได้เป็นเศรษฐีน้องสิเศร้ารับน้องเฮียงเมื่อยไปหารอท่านกดเท่งใดบุญแท่งใดเป็นเศรษฐีเท่งใดที่แห่ก็สิเศร้า เมื่อนี้วันพระก็เลยเอาหมอลำก่อนมาให้ฟัง ฟังถ้วยเปียกเปียกไปมาตัวบุญนั่นหัวดำกุนการตัวบาปนั่นว่าหล่นลุงเหลืองตัวนี่แหละคือตัวบาปที่ทราบไปถอนกิ่งแค่เดนอนตัวบุญนั้นฟังนั่นสีกาวตัวขาวตัดเกียงเขาจังเอิญบ้าบุญบาปเป็นสิ่งประเสริฐยิ่งสามารถอำนวยผลเป็นเปรียบคือเฮากินข้าวเปรียบคือเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มบอนไปอีท้องเขาพุ่นผู้ว่ากินการทานคือการให้หมายถึงทั้งสละทั้งผู้รับผู้ให้มีใจเขาพองให้มันใจว่องพ่อปันนั้นแหละแก้ว ดีล่างเดี๋ยวไปเบิ่งให้ดีล่างเดี๋ยวไป เพ เบิ่ง ราะ ให้ ว่าท่านกูนี่เป็นเศรษฐีท่านนี่เนี่ยเป็นแม่พ่อเจ้าท่านเดาเนี่ยเป็นพระอรหันต์เพราะว่าท่านนี่มีมาตั้งแต่ก่อนโอ้ยแสกตาเด้ เศรษฐีเสดอ แต่พระเอกตัดดอนคนในท่านลูกแก้วทั้งพร้อมทำเนี่ยท่านส่งเสียทุกสิ่งของท่านท่านขอตัดเงินเป็นทานทั้งนั้นท่านบ่แนวที่ยังผัดชีว่าอย่าท่านเบิดเด้อคันนี้มาลอยมีกระท่านแต่จะเศร้าบาทคันนี้มาเศร้าบาทกระท่าน10 บาทแล้วท่านเบิดบ่มีซื้อสุรสให้ลูกให้หลานกินบ่มีซื้อนมให้ลูกให้หลานกินนี่นะคุณจะว่าคอยตะกินจากนาพุ่นเด้อป้าให้เจือเอาพอลูกเอ้ยโอ้ยโน้เพิ่นผ้าสางน้ำทับคนนี้คือเพิ่นผ้าเฮ็ดหน้านี่เฮ็ดเขาทงเขาใจเฮาไว้เพื่อไปพ่ายภาคหน้าเฮาสิได้พอพ้นบุญพ้นทานของเฮามีตะกี้ของบ่มีเลย ปวกเลยเนี่ยเจ้าสิคือพ่อย่าปวกเลยเนี่ย ก็ว่าคอยว่าแต่มันก็เป็นจักสี่มันตะกี้หุ่นหน่อยๆบาดมันจะท
ท้องยักนม ให้รัดเข็มขัดสิให้หัดบางทีหรือหัด อันนี้ มันหลายปุ่ง เอาก็เห็นบอกหัวละ100นี่อีพอหัวละ100เขาเอาไปขายน่ะไปหลังเวทีร้านเขาหลังเวทีพี่น้องอย่าลืมบำรุงตับเท่านี่ถ้ามีแนวการบำรุงเนาะมันสิสกัดตัวยานี่สิสกัดออกจากเห็นลิ้นจือตับเท่าเนี่ยเขาก็หูดอกว่าเขาเป็นอีหยังภายในนั่นเอาต้องเอายาไปบำรุงไว้พี่น้องบำรุงร่างกายบำรุงเลือดพูดหน่อยๆจอยๆก็ยืนทั้งเวทีกินแล้วบำรุงมันก็สิคอยมีงามีแห้งไปมาดีขอบปูสะพี่น้องอย่าลืมตัวยาดีเด้อไม่ต้องเป็นตัวแทนของบริษัทไม่ได้เป็นตัวแทนแต่เป็นตัวเองนี่แหละมาประกาศให้พี่เนาะให้เบิ่งเอาอย่าสิมองหาแต่บอก2 เศร้าผ้าเซินไหลบอก2 เศร้าผ้าเซินกินแล้วมันบ่มีประโยชน์อย่างใดเลยกินเราเบาออกมากความยังคนยังเบาออกมาแบบคนเอายาไปบำรุงร่างกายเฮานี่เฮาสิได้อายุยืนอย่าฟังแต่เต้ยเอาเต้ยให้เพิ่นเอาอันยาวให้เพิ่นแน่ ทำมูลกระเตย
อกพัดกาบอจะนาท่านท่านเป็นบุกดินไปสิตอนได้บุกดินมาถอดกูก็หอดชูมือจับใจยาลงอันนี้เหตุที่สองติดตามเหตุติดตามคล้องติดตามห้อยปูตายาตาพุกตุ่นยาพุ่มแต่พอจะไปเข้าจะดึงตำบันประเพณีเข้าต่างนำทำบุญมาตามเหตุตามข้อคือที่เราพี่น้องการขอเจออีกก็เด้อเพราะว่าเจ้าภาพตั้งผาอันเต้พอไปเบากับบ่แล้วแต่อย่าเบาน้องเอ๋น้ำขอบคุณลูกอ่ะขอบคุณที่มาเฮาคนสวยไว้น้องลงไปเลยลูกเดี๋ยวน้องไปคุยกับเจ้าภาพกันอันอ้ายก็ล่ำอยู่ดีละเดี๋ยวขึ้นมาน้องจะชิลองให้พี่น้องฟังมัน
คอมาสูดขวัญเขาลองพญาสร้างสรร สุด ค์ คนเข่าเจ้ เ มันคือหลานไส้เจ้คนนี้ไหมเอาบางอันไม่เอามาล่ำของเขาว่าหันพี่น้องว่าเห็นคุณเมียท้องเป็นล่ำเลี้ยงท่านเลี้ยงเกิดเลี้ยงตายอามาดีเสียหายพื้นนี่ครับนี่มันยังสมดุลกันเนี่ยคู่นุ่มๆมันก็มาไกลกันครับ แต่ใครเพี้ยนใครไกลยุบาทเห็นไหม ครับไก่ยังก็ มันใครเพี้ยนใครไกล ไก่เป็ดเราไก่ ใกล้กันนะ เจ้าไก่ยังสัน ใครหัน สำนีก็ได้ซื้อของจากบาทก่อนค่อยพ่อกันไหม คือไก่อยู่ ค่อยพ่อกันไหมสวัสดีครับ